ถ้าเราย้อนกลับไปช่วงต้นทศวรรษ 2010 และถามผู้คนในโลกตะวันตกว่าใครคือจูเลียน แอสซานจ์คำตอบจะกระจัดกระจายราวกับภาพสะท้อนในกระจกแตกบางคนบอกว่าเขาคือนักข่าวบางคนบอกว่าเขาคือแฮกเกอร์บางคนเรียกเขาว่าผู้ทรยศและอีกไม่น้อยยกเขาขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพสื่อแต่ไม่ว่าคำจำกัดความไหนจะถูกเลือกสิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือชื่อของจูเลียน แอสซานจ์กลายเป็นศูนย์กลางของคดีที่ไม่ได้ตัดสินกันแค่ในศาลหากแต่ตัดสินกันในระดับแนวคิดว่าโลกควรยืนอยู่ตรงไหนระหว่างความมั่นคงของรัฐกับสิทธิของสาธารณะในการรับรู้ความจริงเรื่องทั้งหมดเริ่มจากชายคนหนึ่งที่เชื่อว่าโครงสร้างอำนาจสมัยใหม่ไม่ได้ตั้งอยู่บนปืนหรือกองทัพเท่านั้นแต่อยู่บนฐานข้อมูลข่าวสารและความลับเขาเชื่อว่ารัฐบาลจำนวนมากสามารถทำสิ่งที่ขัดกับศีลธรรมได้ก็เพราะประชาชนไม่เคยเห็นมันตรงๆแนวคิดนี้เองที่นำไปสู่การก่อตั้งวิกิลีกส์เว็บไซต์ที่ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นสื่อในความหมายดั้งเดิมแต่เป็นท่อสำหรับเอกสารลับเป็นพื้นที่ที่ใครก็ตามซึ่งอยู่ในระบบอำนาจสามารถส่งความจริงออกมาโดยไม่ต้องเปิดเผยตัวตนในโลกที่ข่าวสารส่วนใหญ่ผ่านการกลั่นกรองโดยรัฐหรือองค์กรขนาดใหญ่วิกิลีกส์ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามมันเผยแพร่เอกสารต้นฉบับดิบๆโดยแทบไม่ใส่คำอธิบายทางการเมืองผู้สนับสนุนบอกว่านี่คือความซื่อสัตย์ขั้นสุดเพราะประชาชนควรได้เห็นหลักฐานด้วยตาของตนเองไม่ใช่ผ่านการตีความของผู้มีอำนาจแต่ฝ่ายตรงข้ามมองว่านี่คือความไร้ความรับผิดชอบเพราะเอกสารลับไม่ใช่แค่กระดาษมันคือชีวิตคนความปลอดภัยและการทูตระหว่างประเทศจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 2010 เมื่อวิกิลีกส์เผยแพร่วิดีโอภายหลังที่ถูกเรียกว่า Collateral Murder ภาพจากเฮลิคอปเตอร์ทหารสหรัฐในกรุงแบกแดดแสดงให้เห็นการยิงใส่กลุ่มชายที่ไม่มีอาวุธซึ่งในนั้นรวมนักข่าวอยู่ด้วยเสียงหัวเราะเสียงพูดคุยของทหารในวิดีโอทำให้ผู้ชมทั่วโลกสะดุดไม่ใช่เพราะความรุนแรงเพียงอย่างเดียวแต่เพราะมันขัดกับภาพสงครามที่รัฐเคยเล่าวิดีโอนี้ไม่ได้ต้องการการบรรยายใดๆมันทำหน้าที่ของมันเองและนั่นคือครั้งแรกที่หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเราเคยถูกกันออกจากความจริงมากแค่ไหนหลังจากนั้นไม่นานเอกสารอีกหลายแสนฉบับถูกเผยแพร่ทั้งบันทึกสงครามอิรักและอัฟกานิสถานเอกสารเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงเหตุการณ์เดียวที่ผิดพลาดแต่มันเผยให้เห็นรูปแบบการปกปิดตัวเลขผู้เสียชีวิตพลเรือนการรายงานที่เลือกเล่าเฉพาะบางส่วนและการทรมานที่ไม่เคยถูกพูดถึงในรายงานอย่างเป็นทางการสำหรับผู้สนับสนุนนี่คือหลักฐานว่าการตรวจสอบอำนาจยังจำเป็นเสมอสำหรับรัฐบาลสหรัฐมันคือการรั่วไหลของข้อมูลที่คุกคามความมั่นคงระดับชาติจากจุดนั้นภาพของจูเลียน แอสซานจ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มเผยแพร่ข้อมูลเขากลายเป็นผู้ต้องหาภายใต้กฎหมายจารกรรมของสหรัฐแม้ว่าเขาจะไม่ใช่พลเมืองอเมริกันไม่ใช่ทหารและไม่ได้ทำงานให้รัฐบาลสหรัฐโดยตรงแต่ข้อกล่าวหากับชี้ว่าเขาสมคบคิดเพื่อให้ได้มาซึ่งเอกสารลับคดีนี้จึงไม่ใช่แค่การฟ้องร้องบุคคลหนึ่งแต่หากเป็นการทดสอบเส้นแบ่งของคำว่านักข่าวในศตวรรษที่ 21ความซับซ้อนยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อแอสซานจ์เดินทางไปพำนักในสถานทูตเอกวาดอร์ที่กรุงลอนดอนเขาไม่ได้อยู่ในคุกไม่มีลูกกรงไม่มีผู้คุมแต่ก็ไม่มีอิสรภาพเขาไม่สามารถออกไปเดินเล่นไม่สามารถเห็นท้องฟ้าโดยไม่ผ่านหน้าต่างและไม่สามารถใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปได้เป็นเวลาหลายปีการหลบภัยครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากคดีในประเทศเดียวแต่จากความกลัวว่าจะถูกส่งไปยังสหรัฐและเผชิญโทษจำคุกที่อาจยาวนานกว่าชีวิตที่เหลืออยู่ในสายตาของบางคนการอยู่ในสถานทูตคือการหลบหนีความยุติธรรมแต่ในสายตาของอีกหลายคนมันคือการคุมขังรูปแบบใหม่ที่ไม่ต้องมีคำพิพากษาไม่มีวันสิ้นสุดและไม่มีความชัดเจนว่าเมื่อไหร่จึงจะได้กลับมาเป็นอิสระสิ่งที่ทำให้คดีนี้ต่างจากคดีอาชญากรรมทั่วไปคือมันไม่ได้มีคำตอบง่ายๆว่าใครคือฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดทุกการตัดสินใจมีต้นทุนและทุกมุมมองมีเหตุผลของมันเองฝ่ายรัฐบาลยืนยันว่าการเผยแพร่เอกสารลับโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบอาจทำให้เจ้าหน้าที่ภาคสนามตกอยู่ในอันตรายและบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศฝ่ายผู้สนับสนุนเสรีภาพสื่อโต้แย้งว่าหากการเปิดโปงอาชญากรรมของรัฐถูกมองว่าเป็นอาชญากรรมเสียเองนั่นต่างหากคือปัญหาที่แท้จริงเพราะมันหมายความว่ารัฐสามารถทำอะไรก็ได้ตราบใดก็ตามที่มันถูกปิดเป็นความลับเมื่อเวลาผ่านไปชื่อของแอสซานจ์กลายเป็นสัญลักษณ์มากกว่าตัวบุคคลเขาไม่ได้เป็นเพียงชายคนหนึ่งในคดีความแต่เป็นคำถามที่ลอยอยู่เหนือยุคสมัยคำถามที่ว่าในโลกที่ข้อมูลคืออำนาจใครควรเป็นผู้ควบคุมมันและใครควรมีสิทธิ์เข้าถึงมันถ้านักข่าวต้องขออนุญาตรัฐก่อนเผยแพร่ความจริง
ความจริงนั้นยังเรียกว่าความจริงได้หรือไม่สิ่งที่น่าประหลาดคือคดีนี้ไม่ได้ทำให้โลกตกลงกันได้ง่ายขึ้นตรงกันข้ามมันยิ่งทำให้เส้นแบ่งผ้าเรือนในยุคที่ข้อมูลไหลเร็วกว่าเดิมและเทคโนโลยีทำให้การรั่วไหลเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีคดีของจูเลียน อัสซานกลายเป็นแม่แบบให้รัฐต่างๆมองว่าจะจัดการกับผู้เปิดโปงอย่างไรโดยไม่ต้องปิดปากสื่ออย่างโจ่งแจ้งแต่ใช้กฎหมายความยืดเยื้อและแรงกดดันทางการทูตเป็นเครื่องมือแทนท้ายที่สุดไม่ว่าคุณจะมองเขาว่าเป็นฮีโร่หรืออาชญากรสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือโลกหลังวิกิลีกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับสื่อไม่เหมือนเดิมความคาดหวังของประชาชนต่อความโปร่งใสไม่เหมือนเดิมและความกลัวของรัฐต่อการรั่วไหลก็ไม่เหมือนเดิมเช่นกันคดีนี้ไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปแต่มันทิ้งคำถามไว้ให้กับเราทุกคนว่าในวันที่รัฐบอกเราว่าข้อมูลบางอย่างอันตรายเกินกว่าจะเผยแพร่เราควรถามกลับไปหรือไม่ว่าอันตรายนั้นเกิดกับใครและใครคือคนที่ต้องจ่ายราคาของความเงียบถ้าความจริงทำให้ระบบสั่นคลอนบางทีปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่คนพูดความจริงแต่อยู่ที่ระบบที่เปราะบางเกินกว่าจะรับมันได้และนั่นคือเหตุผลที่จูเลียน อัสซานยังคงถูกพูดถึงไม่ใช่เพราะเขาชนะหรือแพ้คดีแต่เพราะคดีนี้ยังไม่จบในเชิงความหมายมันยังดำเนินต่อไปทุกครั้งที่เราตั้งคำถามกับอำนาจและทุกครั้งที่ใครบางคนตัดสินใจเปิดไฟในห้องที่รัฐอยากให้มืดต่อไป